สวัสดีครับผู้น้ำร้อนบ่อพ่ออำเภอเมืองจังหวัดระนองนะครับความร้อนนั้นอยู่ที่ประมาณ65องศาถือว่าร้อนมากนะฮะถือว่าร้อนนะครับนี่ฮะอลาดีนนั้นได้มาเที่ยวจังหวัดที่ด้านหลังก็คือบ่อน้ำร้อนนะฮะนี่ฮะอุ้ยร้อนร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนไม่ใช่เล่นๆนะเออบ่อน้ำร้อนนะผู้น้ำร้อนบ่อพ่อจังหวัดระนองนะฮะอันนี้ฝนก็ตกด้วยนะฮะอลาดีนได้มาเยือนที่นี่ณวันที่27กันยายน2563ฮะ